เกาะลึกลับ มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าจิตรา เธอเป็นลูกกำพร้าที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งริมชายทะเล แม่ของจิตราเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็ก ส่วนพ่อก็หายสาบสูญไป ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน พ่อของจิตราเป็นพ่อค้า นักเดินเรือและนักล่าสมบัติ เขาชอบเดินทางไปตามเกาะต่างๆในทะเลอันไกลโพ้น จนกระทั่งเมื่อประมาณ6 ปีก่อน เขาได้รับลายแทงขุมสมบัติมาจากพ่อค้าขายของเก่า ในแผนที่แสดงเส้นทางไปยังเกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยไมล์ทะเล พ่อของจิตราพร้อมด้วยลูกเรืออีก18 คนจึงเดินทางล่องเรือไปยังเกาะแห่งนั้น แต่แล้วทุกคนก็สูญหายไปอย่างปริศนาโดยไม่มีใครกลับมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่งจิตราได้ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่และพบหีบโบราณใบหนึ่งในห้องเก็บของพ่อของเธอ เธอปัดฝุ่นบนหีบและเปิดออกดูก็พบข้าวของเครื่องใช้ของพ่อเก็บไว้นานมากทั้งเข็มทิศแผนที่เกาะต่างๆเทวรูปจำลองและของที่ระลึกจากสถานที่ที่พ่อของเธอได้เคยไปมาแล้วแต่สิ่งที่สะดุดตาจิตรามากที่สุดนั่นก็คือแผนที่เก่าแก่ฉบับหนึ่งที่พ่อของเธอคัดลอกไว้และเขียนว่าเกาะลึกลับในแผนที่ระบุว่าเกาะลึกลับแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไกลออกไปในทะเลอันดามันที่แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบสรรพสัตว์แปลกประหลาดหายากที่ใจกลางเกาะมีเทวรูปโบราณและมีสมบัติมีค่ามากมายมหาศาลซ่อนอยู่ด้วยความสงสัยใครรู้ว่าเกาะแห่งนี้อาจเกี่ยวพันกับการหายตัวไปของพ่อและอาจมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เกาะลึกลับที่ระบุไว้ในแผนที่อาจเป็นเกาะเดียวกันที่พ่อของเธอเดินทางไปเมื่อ6 ปีก่อนจะหายตัวไปอย่างปริศนาจิตราจึงตัดสินใจนำแผนที่นี้ไปถามผู้เฒ่าในหมู่บ้านแต่เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าผู้เฒ่าไม่อยู่จิตราจึงแวะไปที่ร้านอาหารระหว่างที่เธอกำลังสั่งอาหารก็พบนักเลงกลุ่มหนึ่งเข้ามาในร้านชายชะกันที่เป็นนักเลง5 คนพกดาบเข้ามาและสั่งเหล้าพร้อมกับแกล้มเสียงดังเจ้าของร้านก็พยายามรีบยกมาให้แต่เมื่อชายคนหนึ่งบังเอิญไปชนเข้ากับเขาก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นแต่ด้วยความกล้าหาญจิตราไม่ทนนิ่งเฉยดูดายให้พวกนักเลงอันธพาลอาละวาดในร้านเหล้าเธอคว้าไม้ใกล้ตัวเข้าสู้กับพวกนักเลงในขณะเดียวกันชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังกินข้าวก็ลุกมาช่วยทั้ง2 คนจึงต่อสู้กับกลุ่มนักเลงอันธพาลอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญจนพวกเขายอมถอยล่าหนีออกไปจิตราเอ่ยขอบคุณชายแปลกหน้าคนนั้นด้วยความสุภาพขอบคุณค่ะท่านชื่ออะไรเหรอคะไม่เป็นไรครับข้าชื่อพงศกรเขาก้มลงเก็บแผนที่จิตราทำหล่นระหว่างการต่อสู้ทันใดนั้นเขาก็สะดุดตาเข้ากับคำว่าเกาะลึกลับที่ระบุในแผนที่เจ้าเอาแผนที่นี้มาจากไหนเหรอครับพ่อข้าเขียนแผนที่นี้เองค่ะแต่พ่อหายไปตั้งแต่6 ปีที่แล้วข้าจึงคิดที่จะไปถามผู้เฒ่าในหมู่บ้านแต่ท่านก็ไม่อยู่และพงศกรก็นำแผนที่อีกฉบับออกมาจากย่ามให้จิตราดูเธอตกใจมากที่แผนที่ของพงศกรตรงกับของเธอทุกอย่างยกเว้นลายมือของผู้เขียน
พ่อข้าเองก็ได้แผนที่นี้มาเหมือนกันครับแต่พ่อเสียก่อนที่จะเดินทางไปที่เกาะแห่งนั้นข้าเป็นนักเดินเรือคิดว่าจะลองเดินทางไปที่เกาะแห่งนั้นเหมือนกันครับจากนั้นจิตราจึงได้พูดคุยทำความรู้จักกับชายหนุ่มมากขึ้นจึงได้รู้ว่าเขาเป็นนักเดินทางที่มีเรือและลูกเรือเป็นของตัวเองเขาเดินทางมาจากอีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากที่นี่และเพิ่งมาแวะพักได้เพียงวันเดียวทั้งสองคนมีจุดมุ่งหมายที่คล้ายกันก็คืออยากรู้ความลับของเกาะแห่งนั้นในขณะที่จิตราก็หวังให้พ่อของเธอยังคงมีชีวิตอยู่พงศกรบอกว่าเขาจะแวะพักที่นี่3 วันก่อนที่จะออกเดินทางต่อและชักชวนให้เธอไปกับเขาด้วยแต่จิตราบอกว่าขอเวลาคิดดูก่อนหญิงสาวกลับมาที่บ้านและครุ่นคิดพ่อของเธอเคยบอกว่าได้แผนที่นี้มาจากพ่อค้าขายของเก่าที่เคยเป็นนักเดินทางอาวุโสคนหนึ่งระหว่างนั้นท่านอาจทำสำเนาคัดลอกแผนที่นี้จนเธอมาพบเข้าแต่พงศกรก็มีแผนที่อีกฉบับที่เหมือนกันก็ยิ่งทำให้เธอสงสัยแต่เธอจะตัดสินใจไปกับเขาหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องรีบคิดวันรุ่งขึ้นชาวบ้านต่างไปมุงดูที่ท่าเรือมีเรือสินค้าลำหนึ่งช่วยเหลือชายชราแปลกหน้าที่ผมเผ้ารุงรังเสื้อผ้าขาดวิ่นคนหนึ่งได้กลางทะเลจึงพาเขามาส่งที่เมืองนี้หลังจากที่ชาวบ้านเมตตาหาข้าวหาปลาและน้ำดื่มให้ชายชรากินแล้วเขาก็เล่าว่าตัวเองชื่อเมคาเป็นคนในหมู่บ้านนี้ที่หายสาบสูญไปกับเรือที่เดินทางไปยังเกาะลึกลับเมื่อ6 ปีก่อนจิตราได้ยินก็ตกใจมากรีบเข้าไปถามทันทีเมื่อชายชราเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวเขาก็จำได้ว่าเธอคือจิตราลูกสาวของนายประจักษ์เจ้าของเรือที่เขาทำหน้าที่หนึ่งในลูกเรือเมื่อ6 ปีก่อนเมคาเล่าว่าในวันที่นายประจักษ์พ่อของจิตราสั่งให้ออกเดินทางไปยังเกาะลึกลับระหว่างทางมีพายุฟ้าคะนองคลื่นลมแรงจนเรือแทบอับปาง แต่ในที่สุดใต้กงเรือก็สามารถพาเรือจอดพ้นฝ่าพายุมาได้จากนั้นเรือก็แล่นไปอย่างช้าๆในน่านน้ำอีกหลายวันจนกระทั่งผ่านเข้าไปในบริเวณที่มีหมอกหนาทึบจนมองอะไรไม่เห็นและเรือก็ปะทะเข้ากับหินโสโครกใกล้ชายฝั่งของเกาะแห่งหนึ่งที่น่าจะเป็นเกาะลึกลับที่นายประจักษ์ตามหาและเขาพร้อมลูกเรือจำนวนหนึ่งรวมทั้งชายชราจึงนำเรือเล็กพายออกไปยังเกาะแต่ก็ยังเกิดพลัดหลงกันในป่าดงดิบและเกิดเหตุการณ์ขึ้นหลายอย่างที่น่ากลัวเขาอดอยากและหิวโหยหาทางกลับไปที่เรือไม่ได้เหมือนกับป่าบนเกาะเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่หาทางกลับไปยังชายฝั่งได้และพยายามต่อเรือเล็กฝ่าหมอกหนาทึบออกไปตายเอาดาบหน้าในทะเลจนได้เรือใหญ่ผ่านมาช่วยเอาไว้และพากลับมาที่เมืองเกิดลุงคะแล้วพ่อของหนูล่ะคะข้าไม่รู้หรอกว่าท่านประจักษ์เป็นตายร้ายดีอย่างไรข้าพลัดหลงกับเขาบนเกาะและไม่ได้พบกับเขาอีกเลยจิตตารู้สึกฝันสลายทางที่พบลูกเรือของพ่อแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าพ่อของเธอนั้นหายไปไหนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่พงศกรเห็นจิตตามีสีหน้าเศร้าสลดก็สงสารและได้เข้ามาปลอบใจอย่าเพิ่งสิ้นหวังเลยครับจิตราเราจะหาทางไปที่เกาะลึกลับแห่งนั้นเพื่อตามหาความจริงกันแล้วชายหนุ่มก็พยายามขอร้องให้ชายชราร่วมเดินทางไปกับพวกเขาเพื่อนำทางไปที่เกาะลึกลับแห่งนั้น
แต่ชายชรามีท่าทางหวาดกลัวมากและปฏิเสธอย่างเด็ดขาดที่จะกลับไปที่เกาะแห่งนั้นอีกพงศกรจึงถามจิตราอีกครั้งว่าเธอจะเดินทางไปกับเขาหรือไม่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะออกตามหาพ่อและเดินทางไปกับเขาแต่ขอเวลาไปพบผู้เฒ่าของหมู่บ้านก่อนชายหนุ่มจึงนัดกับเธอเพื่อออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นต่อมาหญิงสาวก็ได้เดินทางไปพบผู้เฒ่าอีกครั้งในวันนี้ท่านอยู่บ้านจึงให้ลูกหลานออกมาต้อนรับและให้จิตตาเข้าพบท่านผู้เฒ่าเป็นชายชราที่มีอายุมากที่สุดของหมู่บ้านวัย90 ปีท่านเคยเป็นนักเดินเรือที่มีชื่อเสียงซึ่งเคยออกไปผจญภัยทั่ว7 ย่านน้ำจนได้รับฉายาว่าฉลามเสือแห่งอันดามันอ้าวว่าไงมีธุระอะไรถึงได้มาขอพบข้าหรือแม่หนูสวัสดีค่ะท่านผู้เฒ่าหนูชื่อจิตราค่ะหนูอยากมาถามท่านถึงเรื่องเกาะลึกลับค่ะท่านผู้เฒ่าได้ยินก็ชะงักเล็กน้อยเพราะไม่มีใครพูดถึงเกาะลึกลับมานานมากแล้วท่านจึงถามขึ้นว่าทำไมถึงอยากรู้เรื่องเกาะลึกลับล่ะแม่หนูจิตราจึงเอาแผนที่ที่พ่อของเธอเขียนไว้ให้ท่านดูท่านรับมาและคลี่แผนที่ออกมาดูสักพักก็คืนให้เธอนึกว่าจะไม่มีใครรู้จักหรือถามหาเกาะลึกลับเสียแล้วเหมือนได้ย้อนอดีตกลับไปสมัยหนุ่มๆเลยและท่านก็เล่าให้จิตราฟังคร่าวๆว่าเกาะลึกลับแห่งนั้นอยู่ไกลออกไปหลายร้อยไมล์ทะเลสมัยก่อนเป็นเกาะที่โด่งดังมากจนกลายเป็นเป้าหมายของเหล่านักเดินเรือและนักล่าสมบัติแต่น้อยคนนักที่จะมีใครไปถึงเกาะแห่งนั้นและมีชีวิตรอดปลอดภัยกลับมาหลาย10 ปีก่อนสมัยที่ข้ายังหนุ่มข้าล่องเรือไปไกลแสนไกลจนเข้าไปยังน่านน้ำที่เต็มไปด้วยหมอกหนากว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เห็นเกาะนั่นอยู่ตรงหน้าเสียแล้วและท่านผู้เฒ่าก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าตื่นเต้นให้จิตราฟังระหว่างที่ท่านนึกย้อนความไปถึงสมัยหนุ่มๆแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครพบสมบัติมากมายมหาศาลที่เล่ากันว่าซุกซ่อนอยู่ในเกาะแห่งนั้นหลายคนต้องเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นหมดไม่ก็หายสาบสูญไปแววตาฝ้าฟางของผู้เฒ่าหลุบต่ำลงพลางถอนหายใจแต่อย่างน้อยท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีชีวิตรอดจากเกาะแห่งนั้นแม้ว่าจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากความทรงจำอันน่าตื่นเต้นขอบคุณมากค่ะท่านผู้เฒ่าพรุ่งนี้หนูจะออกเดินทางไปตามหาพ่อที่เกาะแห่งนั้นค่ะขอให้โชคดีปลอดภัยกลับมานะแม่หนูเอานี่ไปท่านเดินไปที่หิ้งพระเพื่อควานหาอะไรบางอย่างก่อนจะนำเข็มทิศโบราณมามอบให้หญิงสาวเธอกล่าวขอบคุณและลาจากมาทางด้านพงศกรก็ไปพบกับเมคาชายชราที่รอดชีวิตที่บ้านเพื่อขอเจรจาเขาคิดว่าการที่มีคนที่รอดชีวิตจากเกาะลึกลับเดินทางไปด้วยย่อมดีกว่าเพราะอย่างน้อยก็มีผู้มีประสบการณ์คอยชี้แนะหากเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันขึ้นชายหนุ่มจึงเสนอเงินให้ชายชรา10 ตำลึงแลกกับการขอให้เขานำทางไปยังเกาะลึกลับลุงครับผมจ่ายให้ลุง10 ตำลึงผมอยากให้ลุงนำทางผมกับลูกเรือไปที่เกาะลึกลับแห่งนั้นชายชรามองเงินด้วยตาลุกวาวแต่เขาก็ยังนิ่งคิดจนเมื่อชายหนุ่มบอกว่าจุดประสงค์ของเขาคือการล่าสมบัติถ้าเขาพบจะแบ่งให้เมคาครึ่งหนึ่งและจะจ่ายเงินให้อีก10 ตำลึงขากลับชายชราจึงยอมตกลง
วันรุ่งขึ้นจิตราก็เก็บข้าวของสัมภาระต่างๆและเสบียงเพื่อมาพบกับพงศกรที่ร้านอาหารพื้นบ้านตามที่นัดหมายกันไว้แต่เธอก็ต้องแปลกใจที่เห็นชายชรายอมตามมาด้วยเขาโกนหนวดเคราเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ในชุดของลูกเรือที่ทะมัดทะแมงทุกคนเตรียมความพร้อมและขึ้นเรือเพื่อออกเดินทางโดยมีพงศกรหัวหน้าแม้เขาจะยังหนุ่มแต่ก็มีท่าทางที่เป็นผู้นำเต็มเปี่ยมจนหญิงสาวประหลาดใจและประทับใจเขาออกคำสั่งให้ลูกเรือกางใบเรือและถอนสมออย่างห้าวหาญการเดินทางไปผจญภัยยังเกาะลึกลับของจิตรากำลังเริ่มต้นขึ้นเรือสำเภาลำใหญ่คลื่นตัวแล่นไปตามท้องทะเลจิตราเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์อันกว้างใหญ่และท้องทะเลสีครามและฝูงนกนางนวลที่บินทลาร่อนลมอยู่เบื้องบนตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยได้เดินทางไปไหนไกลๆทางทะเลเลยแม้ว่าเธอจะเกิดในเมืองริมชายฝั่งนักเดินทางหนุ่มเดินเข้ามาพูดคุยกับเธออย่างสนุกสนานและเป็นกันเองทำให้จิตราสนิทสนมกับพงศกรเร็วมากและเขาก็เล่าเรื่องราวที่เดินทางไปผจญภัยตามเมืองต่างๆและเกาะต่างๆให้เธอได้ฟังซึ่งจิตราก็ให้ความสนใจและคิดว่าชายหนุ่มนั้นมีบางอย่างที่คล้ายกับพ่อของเธอโดยเฉพาะความชื่นชอบในการผจญภัยและท่องโลกกว้างนักเดินทางหนุ่มเดินพาหญิงสาวชมส่วนต่างๆของเรือก่อนจะพาเธอเข้าไปพักผ่อนในห้องของเขาขอโทษนะครับที่ต้องให้นอนในห้องของข้าเพราะบนเรือของข้าไม่มีห้องดีๆอีกเดี๋ยวยังไงข้าจะทำเปลนอนตรงอีกมุมหนึ่งแทนนะครับเจ้าจะได้พักผ่อนให้สบายค่ะขอบคุณมากนะคะแต่เกรงว่าท่านจะลำบากไม่เป็นไรครับชายหนุ่มยิ้มเขินๆเขาเองก็ยังรู้สึกตื่นเต้นที่มีผู้หญิงมานอนบนเรือเป็นครั้งแรกเมื่อถึงยามราตรีลูกเรือของพงศกรก็ผลัดเปลี่ยนเวรยามให้ชุดกลางวันไปพักส่วนใต้กงเรือก็ยังคงเดินตรวจตราไปมาและคอยควบคุมเส้นทางชายหนุ่มกลางแผนที่ออกมาดูอีกครั้งและพูดคุยกับใต้กงส่วนจิตราก็กลับไปนอนในห้องเพื่อพักผ่อนวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเรือสำเภาเคลื่อนตัวออกไปยังท้องทะเลอันดามันมุ่งตรงไปยังเป้าหมายอันเป็นเกาะลึกลับลูกเรือบางคนจับกลุ่มพูดคุยกันถึงความหวังที่จะได้เจอขุมทรัพย์อันมีค่ามหาศาลที่อยู่บนเกาะและกลับมามีชีวิตที่ร่ำรวยแต่สิ่งที่จิตราคิดมาตลอดหลายวันที่ออกเดินทางมานั่นก็คือการได้พบพ่อระหว่างนั้นเองก็มีใครคนหนึ่งกำลังวางแผนบางอย่างกันอยู่เงียบๆหลายวันต่อมาเรือของพงศกรก็ใกล้จุดหมายเข้าไปทุกขณะชายหนุ่มจึงสั่งแล่นเรือเต็มพิกัดเพื่อให้เดินทางไปถึงเกาะลึกลับให้ทันภายใน2 วันแต่แล้วตกดึกคืนนั้นในขณะที่พงศกรจิตราและลูกเรือหลายคนกำลังนอนหลับใต้กงเรือก็สังเกตเห็นว่ากระแสลมเริ่มนิ่งผิดสังเกตและท้องฟ้ามีเมฆมากจึงสั่งให้ลูกเรือเวรกลางคืนชะลอความเร็วเรือและลดใบลงและเริ่มกังวลว่าอีกไม่นานจะเกิดพายุจึงสั่งให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเพียงไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดกระแสลมแรงคลื่นซัดโหมกระหน่ำท้องฟ้าก็มีฟ้าแลบฟ้าร้องตามด้วยฝนตกกระหน่ำเทลงมาพงศกรตื่นขึ้นมาตามสัญชาตญาณเขารีบวิ่งออกมาบัญชาการและช่วยใต้กงเรือควบคุมเรือให้แล่นฝ่าพายุฝนเรือโคลงเคลงไปมาอย่างน่าหวาดกลัวจนในที่สุดก็ผ่านไปได้หลังจากนั้นเรือก็แล่นไปเรื่อยๆตามผืนน้ำที่นิ่งสงบบรรยากาศรอบข้างเริ่มเต็มไปด้วยหมอกที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆ
พงศกรและจิตราเริ่มแน่ใจว่ากำลังเดินทางมาถึงเกาะน่านน้ำของเกาะลึกลับเราเข้าใกล้เกาะแล้วใช่ไหมคะน่าจะใช่ครับลุงเมคาว่าไงครับใช่ข้าจำได้ตอนที่เรือแล่นเข้ามาในหมอกหนาแบบนี้จงระวังไว้หินโสโครกอาจจะทำให้เรือแตกได้ด้วยคำเตือนของชายชราพงศกรจึงสั่งให้เดินเรืออย่างระมัดระวังจนผ่านแนวหินโสโครกในที่สุดเรือก็แล่นมาถึงเกาะลึกลับอย่างปลอดภัยชายหนุ่มสั่งให้ทอดสมอและลดใบเรือลงด้วยการที่ยังเป็นเวลากลางคืนจึงสั่งให้ลูกเรือทุกคนนอนหลับพักผ่อนเพื่อเตรียมออกเดินทางสำรวจเกาะลึกลับในวันรุ่งเช้าพงศกรจิตตาและลูกเรือจึงนอนหลับพักผ่อนด้วยความเหน็ดเหนื่อยเช้าวันรุ่งขึ้นหมอกหนาที่ปกคลุมชายฝั่งและน่านน้ำรอบเกาะก็ค่อยๆเบาบางลงทุกคนตื่นแต่เช้าเพื่อลงเรือเล็กไปยังเกาะพงศกรกำชับให้ลูกเรือทุกคนพกอาวุธไปด้วยเพื่อความปลอดภัยและบอกให้จิตราอย่าอยู่ห่างจากเขาลูกเรือเกือบทุกคนทยอยลงเรือเล็กขึ้นฝั่งเหลือไว้บางส่วนควบคุมเรือพงศกรและจิตรานำคนเดินทางสำรวจเกาะชายหนุ่มกลางแผนที่อีกครั้งพร้อมเอ่ยถามชายชราลุงเมคาพอจำที่นี่ได้ไหมครับช่วยนำทางพวกเราหน่อยข้าเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งป่าบนเกาะนี้มันเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงได้เองจงอย่าไว้ใจสิ่งใดหากพวกเจ้าทำเครื่องหมายไว้พงศกรได้ฟังคำเตือนของชายชราผู้รอดชีวิตจากเกาะลึกลับแห่งนี้แต่เขาก็ยังมุ่งมั่นไม่หวาดกลัวคณะของพงศกรและจิตราเดินมุ่งหน้าสู่ป่าลึกลับที่ไม่คุ้นเคยตลอดการเดินทางพวกเขาพบว่าบนเกาะแห่งนี้มีภูมิประเทศที่แปลกประหลาดเต็มไปด้วยพันไม้แปลกๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นเถาวัลย์ขนาดยักษ์ต้นไม้ที่คล้ายหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่มีสีสันสดใสแต่มีขนาดใหญ่และสูงเกือบเท่าคนเห็ดยักษ์และดอกไม้แปลกๆที่มีทั้งสัตว์แปลกๆอีกมากมายที่พวกเขาไม่เคยรู้จักทุกคนเดินป่าอย่างระมัดระวังเพื่อเข้าไปยังใจกลางเกาะที่มีเทวรูปโบราณตั้งอยู่แต่ทันใดนั้นลูกเรือคนหนึ่งก็ตกลงไปในหลุมพรางกับดักไม่ทันที่ทุกคนจะเอ่ยถามอะไรพวกชาวป่าบนเกาะก็โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้พวกเขาจับตาดูคณะพวกของพงศกรตลอดทางจนมีโอกาสจู่โจมทุกคนชักดาบออกมาต่อสู้พงศกรพยายามป้องกันจิตราอย่างเต็มความสามารถแต่ด้วยกำลังที่มากกว่าของพวกคนป่าทุกคนจึงโดนจับชาวป่ายึดอาวุธและต้อนพวกของพงศกรไปตามทางสู่หมู่บ้านใจกลางเกาะพงศกรและจิตราได้เห็นเทวรูปโบราณคล้ายรูปเทพเจ้าของพวกชาวป่าและมีชาวป่าอีกหลายคนทั้งหญิงชายมองพวกเขาด้วยความสงสัยใกล้เทวรูปมีกองไฟและที่นั่งคล้ายบัลลังก์หินตั้งอยู่หน้าเทวรูปแต่สิ่งที่ทำให้จิตราแปลกใจยิ่งกว่าคือผู้ที่เดินตามราชินีของคนป่าออกมาชายวัยกลางคนผิวขาวผมยาวในชุดของราชาคนป่าที่เดินตามราชินีออกมานั่นก็คือประจักษ์พ่อของเธอนั่นเองทันทีที่นายประจักษ์เห็นลูกสาวก็ตกใจจิตราพ่อคะหญิงสาวพยายามจะวิ่งไปหาพ่อแต่ก็ถูกพวกชาวป่าขวางเอาไว้พงศกรจึงเข้าไปคว้าแขนจิตราและบอกให้เธอใจเย็นๆราชินีของคนป่านั่งลงบนบัลลังก์โดยมีนายประจักษ์นั่งข้างๆในฐานะราชาเขาพยายามสงบท่าทีอย่างถึงที่สุดแม้ว่าลูกสาวจะถูกจับพวกเจ้าเป็นใครกันพวกผู้บุกรุก
ข้าเป็นนักเดินเรือที่เดินทางเข้ามายังเกาะแห่งนี้ ส่วนนางเป็นเพื่อนของข้าและคนพวกนี้เป็นลูกเรือของข้าเจ้าต้องการอะไรเมื่อมาถึงคำถามนี้พงศกรก็ต้องนิ่งคิดเขาจะบอกตรงๆไม่ได้ว่ามาหาขุมทรัพย์ข้ามาแค่ผจญภัยและดูว่าบนเกาะลึกลับแห่งนี้มีอะไรบ้างส่วนนางก็มาตามหาพ่อพวกเราไม่ได้ตั้งใจมาบุกรุกเกาะของท่านเลยใครคือพ่อของนางและจิตตราก็ชี้ไปที่นายประจักษ์ซึ่งเป็นพ่อของเธอราชินีจึงถามความจริงจากราชาของเธอและเขาก็ตอบตามความจริงว่านางเป็นลูกสาวของเขาจริงๆราชินีจึงให้ชาวป่าลดอาวุธลงจิตราจึงได้รับอนุญาตให้เข้ามาหาพ่อทั้งสองจึงสวมกอดกันด้วยความคิดถึงพ่อคะพ่อหายไปตั้ง6 ปีหนูคิดถึงพ่อมากเลยพ่อก็คิดถึงเจ้าลูกรักพ่อขอโทษที่ไม่ได้กลับไปหาลูกจากนั้นราชินีชาวป่าจึงสั่งให้ลูกน้องนำอาหารมาเลี้ยงต้อนรับคณะของจิตราและพงศกรในฐานะแขกทำให้ทุกคนรู้ว่าที่จริงแล้วชาวป่าก็ไม่ได้ดุร้ายป่าเถื่อนทุกคนกินอาหารอย่างอร่อยในขณะที่จิตราก็พูดคุยกับพ่อของเธอนายประจักษ์เล่าว่าเมื่อ6 ปีก่อนเขาได้ล่องเรือมาถึงเกาะลึกลับแห่งนี้และพลัดหลงกับลูกเรือคนอื่นๆซัดเซพเนจรในป่าจนพบชาวป่าบนเกาะที่จับตัวเขามาพบราชินีชาวป่านางตกหลุมรักเขาก็เลยบังคับให้แต่งงานด้วยเพื่อแลกกับการละเว้นชีวิตรวมถึงเพื่อรักษาความลับของเกาะเพื่อมิให้มีใครไปแพร่งพรายยังโลกภายนอกส่วนลูกเรือคนอื่นๆที่ติดตามมาด้วยก็ถูกสัตว์ร้ายในป่ากัดกินและทำร้ายบ้างก็เป็นไข้ป่าตายบ้างก็อดตายมีน้อยนักที่จะถูกชาวป่าเหล่านี้ฆ่าตายเพื่อปิดความลับแต่เมื่ออยู่กินกันไปนานๆเขาก็พบว่าราชินีของชาวป่ามีจิตใจดีงามและมีเมตตาเขาจึงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับนางไม่ได้กลับไปหาจิตตราอีกซึ่งจิตตราก็เข้าใจพ่อของเธอพงศกรได้พูดคุยกับพ่อของจิตตราว่าขอให้เขาและลูกเรืออยู่บนเกาะสักระยะหลังจากนั้นเขาจะเดินทางกลับซึ่งพ่อของจิตราเองก็พูดคุยเกลี้ยกล่อมจนราชินียินยอมให้พักที่นี่ในฐานะแขกจิตราอยากจะขอร้องให้พ่อกลับไปกับเธอแต่ก็กลัวราชินีจะได้ยินและพ่อก็ดูมีความสุขที่อยู่ที่นี่จึงทำให้เธอกังวลใจจริงแล้วเธออยากจะให้พ่อกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิมแค่2 คนพ่อลูกในขณะที่พักอยู่ในหมู่บ้านชาวป่าพงศกรก็เดินมาสำรวจดูบริเวณเทวรูปโบราณที่เขียนไว้ในแผนที่ว่าเป็นที่ซ่อนคุ้มสมบัติแต่เขายังไม่มีโอกาสจะได้ขุดดูเพราะมีชาวป่าเดินตระเวนเกือบตลอดเวลาแต่แล้วในคืนต่อมาระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับก็มีคนคนหนึ่งลอบออกมาขุดดินบริเวณฐานเทวรูปพงศกรและจิตตราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงแอบย่องออกมาดูก็เห็นเมฆากำลังขุดหาสมบัติและเขาก็พบหีบใบหนึ่งฝังอยู่ใต้ฐานเทวรูปพงศกรและจิตตราจึงออกมาขัดขวางปรากฏว่าชายชราก็อุ้มหีบวิ่งหนีชายหนุ่มและหญิงสาวจึงรีบวิ่งตามแต่ก็ปรากฏว่าลูกเรือบางคนเข้ามาต่อสู้ขัดขวางพงศกรจึงรู้ว่าเมฆาแอบติดสินบนกับลูกเรือให้ทรยศเขาพงศกรต่อสู้กับลูกเรือในขณะที่จิตราวิ่งตามเมฆาเข้าไปในป่าความรกชัดของป่าดงดิบที่มืดครึ้มทำให้จิตราวิ่งตามไปอย่างยากลำบากจนในที่สุดเมฆาก็ใช้ความเคยชินที่เขาหลงอยู่บนเกาะมา6 ปีเต็มหนีไปได้พงศกรรีบตามหาจิตราและห้ามเธอไม่ให้วิ่งลึกเข้าไปในป่าตามลำพังเขาจะติดตามไปเองและหญิงสาวก็ได้ไปบอกราชินีและพ่อของเธอในที่สุดชายหนุ่มก็วิ่งตามไปจนทันและจับชายชราไว้
พร้อมหีบสมบัติ เขามัดเมคาคนทรยศไว้ และเปิดหีบสมบัติออกมาดูด้วยความอยากรู้ว่า สมบัติที่ซ่อนอยู่คืออะไร แต่แล้วสิ่งที่เขาพบในหีบก็มีเพียงเทวรูปโบราณและแผนที่โบราณที่ตั้งของเกาะชายหนุ่มจึงเพิ่งเข้าใจว่า สมบัติอันมีค่าของเกาะนี้แท้จริงแล้วก็คือการรักษาความลับของเกาะไม่ให้แพร่งพรายสู่โลกภายนอกนั่นเอง และแล้วชายหนุ่มก็กลับมาพร้อมกับหีบสมบัติ เพื่อนำมาคืนให้กับราชินี และเขาก็เล่าเรื่องราวสมบัติในหีบให้จิตราฟัง หญิงสาวก็เข้าใจเช่นกันว่าพ่อของเธอเองตัดสินใจอยู่ที่นี่ด้วยความรักและเพื่อปกปิดความลับของเกาะ ในที่สุดจิตราก็อำลาพ่อของเธอและออกเดินทางกลับบ้านพร้อมกับพงศกร ลาก่อนนะคะพ่อ หนูรักพ่อนะคะ ลาก่อนลูกรัก พ่อก็รักลูก ขอให้โชคดี เดินทางปลอดภัยนะ และแล้วชายหนุ่มนักเดินทางและหญิงสาวก็ขึ้นเรือกลับไปยังเมืองที่พวกเขาจากมา การเดินทางผจญภัยสิ้นสุดลงพร้อมด้วยแผนที่2 ใบที่ถูกเผา เกาะลึกลับจะยังคงถูกเก็บเป็นความลับจากโลกภายนอกตลอดไป บัดนี้เธอเข้าใจแล้วว่าบางความลับมีไว้เพื่อปกป้องมิใช่เพื่อครอบครอง